ความเครียดห่างหายแค่หายใจช้าปัจจุบันคนส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความเครียดสารพัดซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดโรคความดันสูงแต่ละคนมีวิธีจัดการกับความเครียดต่างกันบ้างก็ไปเที่ยวกินดื่มบ้างไปดูหนังฟังเพลงมองหาความสุขจากสิ่งที่อยู่ภายนอกเพื่อถมทับความเครียดภายในโดยหารู้ไม่ว่าวิธีการเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นเพียงการกำจัดที่ปลายเหตุหากความเครียดนั้นห่างหายไปได้ง่ายดายเพียงแค่รู้จักจัดการกับลมหายใจของเราเท่านั้นเองผลการศึกษาวิจัยล่าสุดของหน่วยพัฒนาสุขภาพฝ่ายการงานพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ระบุว่าการหายใจช้าช่วยลดความเครียดและลดภาวะความดันโลหิตสูงได้โดยทำการทดลองกับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงพบว่าการหายใจช้าช่วยลดความดันโลหิตช่วงบนได้ 23.58 มิลลิเมตรประหลอดและลดความดันโลหิตช่วงล่างได้ 8.57 มิลลิเมตรประหลอดซึ่งความดันโลหิตช่วงบนหมายถึงแรงดันเลือดขณะที่หัวใจบีบตัวส่วนความดันโลหิตช่วงล่างก็หมายถึงแรงดันเลือดขณะที่หัวใจคลายตัวโดยยกตัวอย่างผู้ป่วยท่านหนึ่งที่มีรูปร่างอ้วนมากและเป็นคนเครียดง่ายมักเป็นลมหน้ามืดอยู่เป็นประจำความดันของผู้ป่วยท่านนั้นสูงมากและเมื่อตรวจสอบเพื่อวัดการหายใจของเขาพบว่าหายใจกว่า30ครั้งภายใน1นาทีซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าปกติโดยหลังจากมีการแนะนำใหม่ให้ผู้ป่วยหายใจช้าลงและให้หายใจลึกๆภายใน1นาทีให้หายใจ7ครั้งเพื่อให้ผู้ป่วยทำเช่นนี้จนครบ15นาทีก่อนให้เดินพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วจึงกลับมาวัดความดัน อีกครั้งปรากฏผลการวัดความดันช่วงบนออกมา150มิลลิเมตรประหลอดความดันช่วงล่าง96มิลลิเมตรประหลอดซึ่งลดลงไปมากจากเดิมวัดความดันช่วงบนได้ที่260มิลลิเมตรประหลอดและช่วงล่างถึง120มิลลิเมตรประหลอดเรื่องนี้สอดคล้องกับผลการวิจัยในต่างประเทศที่ยืนยันว่าการหายใจช้าลดความเครียดและความดันโลหิตได้จริงเนื่องจากการหายใจช้าจะทำให้ระบบพักทำงานแทนระบบสู้ทำให้ร่างกายเกิดการผ่อนคลายมากขึ้นความเครียดลดลงเป็นผลให้ความดันโลหิตลดลงโดยธรรมชาติเมื่อรู้ดังนี้แล้วใครเคยหายใจเร็วโดยเฉพาะในช่วงที่รู้สึกเครียดก็สามารถปฏิบัติได้ง่ายๆเพียงหายใจให้ช้าๆหายใจยาวๆโดยใน1นาทีนั้นพยายามฝึกการหายใจให้ได้น้อยกว่า10ครั้งทำเพียงเวลา15นาทีฝึกบ่อยๆทุกวันโรคความดันโลหิตสูงจะห่างหายความเครียดต่างๆก็จะบรรเทาลงอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากลมหายใจเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่กับตัวจนใครหลายคนมองข้ามโดยหารู้ไม่ว่าความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มต้นและสิ้นสุดลงที่ลมหายใจนี่เอง